สวัสดีครับปัจจุบันนะครับก็คงมีหลายคนกังวลเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝีดาษลิงหรือที่เดี๋ยวนี้เราเรียกกันว่า Mpox เพราะว่ามันมีการประกาศภาวะฉุกเฉินจาก CDC ของแอฟริกาเนื่องด้วยมีการระบาดของสายพันธุ์ฝีดาษลิงเคลด1ซึ่งมีความรุนแรงมากกว่าเคลด2ซึ่งเคยระบาดไปแล้วเมื่อ2ปีก่อนนะครับในปี 2022ทีนี้หลายคนก็กังวลว่าแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปฉีดวัคซีนไหมวัคซีนมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างใครที่ฉีดได้ใครที่ฉีดไม่ได้รวมทั้งคนที่เคยปลูกฝีไข้ทรพิษมาก่อนเนี่ยมันยังมีภูมิต้านทานอยู่แค่ไหนมันจะกันฝีดาษลิงได้แค่ไหนแล้วไอ้ฝีที่ปลูกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเคยปลูกฝีมาก่อนนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันยังมีคำถามอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้วันนี้ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้มาตอบคำถามเหล่านี้แล้วก็อธิบายทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วย Mpox ฝีดาษลิงในปัจจุบันนี้นะครับกรณีของเคลด1เนี่ยที่มันระบาดในแถบคองโกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแถบคองโกตรงนั้นเนี่ยมันมีเคลด1อยู่แล้วเป็นเชื้อประจำถิ่นของเขานะครับทีนี้ปัญหาคือมันเริ่มมีการแพร่กระจายออกนอกบริเวณนั้นนะครับโดยมีการติดจากคนสู่คนได้นะฮะโดยการสัมผัสนะครับแล้วตรงเนี้ยมันมีความสำคัญอย่างหนึ่งคือหลายคนคงสงสัยว่ามันติดกันง่ายขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าตัวเชื้อ Mpox เนี่ยมันสามารถติดได้ตั้งแต่ก่อนคุณจะมีอาการอีกนะครับคือ2วันก่อนจะมีอาการก่อนจะมีไข้ก่อนจะมีผื่นก่อนจะมีอะไรพวกนี้มันสามารถที่จะแพร่ได้แล้วนะฮะคือเวลาแพร่เนี่ยมันจะแพร่ด้วยละอองฝอยนะครับที่ขนาดใหญ่ดังนั้นเราจะแพร่ได้ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันแล้วที่สำคัญไม่ใช่ให้ใกล้ชิดกันเดินผ่านแล้วมันจะติดนะครับมันต้องใกล้ชิดกันเป็นเวลานานมากๆนะฮะนานมากขนาดไหนก็ต้องบอกว่าเป็นการสัมผัสใกล้ชิดเช่นการมีเพศสัมพันธ์เป็นต้นนะครับคือการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนว่าเราอยู่ใกล้ชิดฝ่ายตรงข้ามมากนะครับแล้วก็แน่นอนว่าละอองฝอยที่ออกมาจากปากจากลมหายใจเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่แพร่เชื้อได้อีกทางหนึ่งที่แพร่เชื้อได้ก็คือบริเวณที่มันเกิดเป็นตุ่มฝีขึ้นมานะครับฝีดาษนี่แหละนะมันจะเกิดตรงไหนก็ได้ของร่างกายแล้วถ้าเกิดมีการไปสัมผัสอันนี้ก็จะทำให้ติดนะครับดังนั้นเนี่ยการติดของมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับไม่ได้ง่ายเหมือนกับกรณีของโควิดนะโควิดนี่ติดง่ายกว่าเยอะฝีดาษลิงเนี่ยมันจำเป็นจะต้องอาศัยความใกล้ชิดแล้วก็อยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานยกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านอยู่บนเครื่องบินลำเดียวกับคนที่เป็นฝีดาษลิงเนี่ยโอกาสที่จะติดฝีดาษลิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับเพราะว่าข้อแรกนะครับโอกาสที่ท่านจะไปสัมผัสกับเขาก็ยากนะครับอันที่2คือคนที่มีโอกาสติดหน่อยนะคือคนที่นั่งอยู่ติดกันเลยนะครับอันนั้นอาจจะพอมีโอกาสบ้างแต่การเดินสวนกันการคุยกันสั้นๆเนี่ยโอกาสติดเนี่ยจะน้อยนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะคือไอ้ตัวเคลด1กับเคลด2ที่มันมีความแตกต่างกันก็คือเคลด2เนี่ยอัตราการตายเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 1% หรือบางที่เขาต่ำกว่านั้นนะครับแต่ไอ้เคลด1ในปัจจุบันที่ระบาดเนี่ยนะครับมันมีอัตราการตายสูงกว่านั้นประมาณ10เท่าเลยนะครับ10เท่าก็คืออยู่ประมาณสัก 3-5% นะครับแล้วแต่รายงานนะฮะก็คือสูงกว่าของเดิมเยอะเหมือนกันนะฮะบางรายงานก็คือถือว่าสูงกว่าเดิม5เท่าบางรายงานก็สูงกว่าเดิม10เท่าอันนี้คือโดยประมาณนะก็แปลว่ามันมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตค่อนข้างสูงแล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือยาที่เราใช้ในการรักษาฝีดาษลิงรุนแรงชื่อว่าทีโคบริแมตตัวนี้เนี่ยปรากฏว่ามีรายงานหลังๆมันเริ่มใช้ไม่ได้ผลกับเคลด1แล้วครับนะดังนั้นทำให้ถ้าเราไม่สามารถใช้ยาตัวนี้ได้แล้วมันก็ไม่มียาตัวไหนรักษาฝีดาษลิงที่ในปัจจุบันมีความรุนแรงมากกว่าตอนที่ระบาด2ปีที่แล้วซะอีกนะครับตรงนี้เลยทำให้หลายคนน่าจะมีความกังวลผมก็เลยอยากจะเข้าเรื่องเลยละกันเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนที่มีในปัจจุบันนี้ชื่อว่าวัคซีนเจนนอสนะครับมันเป็นการฉีดทั้งหมด2เข็มด้วยกันนะครับโดย2เข็มเนี่ยจะห่างกัน28วันเราจะเริ่มมีภูมิที่ต้านทานได้ดีเนี่ยหลังจากเราฉีดเข็มที่2ไปแล้ว2อาทิตย์ขึ้นไปนั่นหมายความว่าถ้าเราฉีดวันนี้แล้วเราฉีดอีกเข็มนึงเนี่ยตรงตามเวลาที่มันควรจะต้องฉีดนะครับจะใช้เวลานับตั้งแต่วันนี้ไปทั้งหมดเดือนครึ่งกว่าเราจะมีภูมินะครับ
ระหว่างนั้นเรายังไม่ได้มีภูมิอะไรที่จะป้องกันอะไรได้แน่นอนผมเคยมีคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยแล้วอีก2 อาทิตย์เราไปเจอคนที่เขาเป็นฝีดาดลิงเลยเราจะติดหรือเปล่าโอกาสติดสูงมากครับถ้าเกิดว่าคุณมีความใกล้ชิดในการสัมผัสมากนะครับทีนี้ไอ้การฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีฉีดได้กี่แบบแล้วใครต้องฉีดบ้างตรงนี้สำคัญละนะครับข้อแรกคือคนที่ฉีดเนี่ยนะฮะมีฉีดได้2แบบแรกก็คือฉีดเข้าใต้ชั้นไขมันหรือที่เรียก subcutaneous injection นะครับโดยเขาจะฉีดที่หลังแขนตรงนี้นะฮะฉีดที่หลังแขนตรงนี้จะใช้ปริมาณยาที่ฉีดมากกว่าอีกแบบหนึ่งคือฉีดใต้ผิวหนังหรือ intradermal นะเข้าไปในผิวหนังเลยคือตรงนี้จะฉีดตรงท้องแขนตรงนี้ใช้ปริมาณยาที่น้อยกว่านะครับผลข้างเคียงทั้ง2แบบนี้มันจะแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือผลข้างเคียงชนิดที่ฉีดเข้าตรงหลังแขนตรงนี้เข้าใต้ชั้นไขมันนะฮะมันจะมีอาการทางที่เราเรียกว่า systemic มากกว่าคือมีไข้นะครับมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้นะบางคนมีอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาตอนนั้นก็เป็นไปได้ดังนั้นบางคนถ้าเรากลัวมากๆเราก็กินยาก่อนที่จะไปฉีดก็ได้กินยาดักไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่มันก็จะมีอาการ local เช่นอาการคันบวมแดงเจ็บบริเวณที่ฉีดนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเราไปฉีด intradermal หรือเข้าชั้นผิวหนังเนี่ยมันจะมีอาการพวกนี้เยอะกว่าแล้วอย่างหนึ่งที่เราเจอได้คล้ายกับกรณีของวัคซีนโควิดก็คือบางคนเนี่ยมันจะมีสีนะครับของผิวหนังที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสีของผิวหนังมันอาจจะเข้มขึ้นตรงบริเวณที่เราฉีดตรงนี้และเนี่ยมันอยู่ได้เป็นอาทิตย์จนถึงเป็นเดือนเลยหลายๆเดือนเลยนะครับแต่ไม่ได้อันตรายอะไรนะมันหายของมันไปได้เองเพียงแต่ว่าเราต้องเตือนไว้ก่อนถ้าคนที่จะฉีดเข้าในตัวชั้นผิวหนังเนี่ยตรงนี้จะเจอปัญหาเยอะกว่ากรณีที่ฉีดเข้าในชั้นไขมันนะครับแตกต่างกันตรงนี้นะฮะแต่ก็ฉีดห่างกัน28 วันเหมือนกันนะครับคนที่ต้องฉีดนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยคือคนที่มีความเสี่ยงในการติดฝีดาดลิงแบบใกล้ชิดนะครับในปัจจุบันคนที่ระบาดนอกจากแอฟริกาเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มชายรักชายเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้คือในกรณีนอกแอฟริกานะเพราะว่าในแอฟริกาเนี่ยมันมีการติดจากชายรักชายชายไปหญิงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีจากสัตว์ไปสู่คนได้นะครับสัตว์ก็แน่นอนฝีดาดลิงมันก็ต้องเป็นจากลิงนะครับแต่เขายังไปเจอว่าสัตว์พวกฟันแทะพวกหนูพวกกระรอกพวกนี้ก็สามารถที่จะแพร่เชื้อได้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปใกล้ชิดกับสัตว์พวกนี้โดนกัดโดนข่วนหรือเราไปสัมผัสซากสัตว์ที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีโอกาสที่จะติดฝีดาดลิงเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีของประเทศอื่นเช่นประเทศไทยที่เคยระบาดมาก่อนเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นในกลุ่มชายรักชายโดยเฉพาะคนที่มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนมากกว่า1คู่ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็แน่นอนว่าบางที่น่ะมันมีปาร์ตี้นะครับมีปาร์ตี้ก็จะมีเพศสัมพันธ์กันหลายคนในซาวน่าที่แบบบางคนก็รู้ว่าเป็นแหล่งที่ว่าเราไปเจอคู่นอนคู่ใหม่ได้อย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะมีโอกาสติดได้มากกว่าคนทั่วไปนะครับหรือคนที่เป็นไบเซ็กชวลนะครับมีคู่นอนมากกว่า1คนกลุ่มพวกนี้จะมีโอกาสติดสูงมากกว่านะฮะแต่บางคนก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันเช่นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับคนไข้พวกนี้นะฮะถ้าเจอคนไข้พวกนี้เยอะๆแน่นอนว่าหมอก็ต้องเสี่ยงเพราะว่าอย่างสมัยโควิดเนี่ยนะครับคนที่เสี่ยงคนหนึ่งก็คือหมอที่ต้องเจอคนไข้พวกนี้นี่แหละนะครับในฝีดาดลิงก็เช่นกันนะฮะทีนี้ในกรณีของฝีดาดลิงมันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นอีกนะครับคือคนที่ต้องฉีดแน่ๆเลยนะฮะคือคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดฝีดาดลิงแน่นอนเมื่อกี้ก็บอกว่าชายรักชายหรือคนที่มีคู่นอนมากกว่า1คนคนที่เคยใน6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์มาก่อนนะครับพวกนี้จะมีความเสี่ยงสูงกว่าปกติหรือคนที่รู้ว่าคู่ตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะไปมีคู่นอนหลายคนนะครับคนพวกนี้คือต้องฉีดแน่ๆนะฮะต้องฉีดแน่ๆนะวัคซีนชนิดนี้วัคซีนเจนอสเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า live attenuated vaccine ที่ไม่สามารถแบ่งตัวได้ live attenuated หมายความว่าไอเชื้อตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ตายนะครับมันยังไม่ตายแต่มันถูกทำให้ไม่สามารถแบ่งตัวได้ดังนั้นมันปลอดภัยสำหรับในการฉีดคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกลายไปเป็นโรคฝีดาดลิงจากการฉีดวัคซีนนะครับในคนท้องก็ฉีดได้แล้วที่แอฟริกาเนี่ยมันมีรายงานว่าคนท้องถ้าเป็นฝีดาดลิงสามารถส่งเชื้อฝีดาดลิงไปให้ลูกในครรภ์ได้ดังนั้นเนี่ย
จึงมีความจำเป็นนะครับถ้าใครที่มันมีความเสี่ยงสูงมากๆเนี่ยอาจจะต้องมีการฉีดพวกนี้ป้องกันลูกตัวเองไว้ด้วยนะครับอายุเท่าไหร่ถึงฉีดได้นะครับโดยที่มีการทดลองชัดเจนเนี่ยคือ18 ปีขึ้นไปฉีดได้แน่ๆนะครับแล้ว18 ปีขึ้นไปคุณจะฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเข้าในชั้นผิวหนังหรือชั้นไขมันก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ในกรณีที่ต่ำกว่า18เนี่ยนะครับต่ำกว่า18คือเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่6 เดือนถึง18 ปีตรงนี้การทดลองจะไม่ค่อยชัดเจนจะให้ฉีดได้อย่างเดียวก็คือในชั้นไขมันจะไม่ให้ฉีดในชั้นผิวหนังเด็ดขาดถ้าต่ำกว่า18นะฮะแล้วทีนี้คำถามก็คือแล้ว6 เดือนลงไปแล้วทำไงจริงๆ6 เดือนลงไปเนี่ยมันฉีดอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าสมมติบังเอิญโชคร้ายแล้วติดขึ้นมาเนี่ยนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานสำเร็จรูปนะครับภูมิต้านทานสำเร็จรูปที่เราฉีดได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยมันจะมีหรือเปล่านะครับแต่ที่เมืองนอกเนี่ยมันมีสต็อกเก็บไว้ใช้ในกรณีนั้นนะครับทีนี้เราพอรู้แล้วว่าคนไหนที่ต้องฉีดคำถามต่อมาที่มีคนถามก็คือแล้วคนที่เคยปลูกฝีมาก่อนล่ะมันกันได้ไหมนะครับปลูกฝีเนี่ยมันเอาไว้กันไข้ทรพิษหรือไข้ฝีดาษที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า smallpox หรือ vaccinia นะครับตัวนี้เนี่ยในก่อนปี 2500 ใครที่เกิดก่อนปี 2523 เนี่ยน่าจะเคยปลูกฝีมาแล้วนะครับแต่มันก็แน่นอนว่ามันต้องมีบางคนไม่เคยปลูกนะครับส่วนบางคนเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้ครับประเทศไทยในช่วงก่อนหน้านี้มันมีการฉีดวัคซีน2 อย่างที่หน้าตาคล้ายกันมากเลยอันแรกก็คือฝีดาษนะครับที่เรียกว่าการปลูกฝีอีกอันนึงคือวัคซีนวัณโรค BCG แผลเป็น2 อย่างเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันแต่มันมีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับโอเคผมบอกแล้วว่าถ้าก่อนปี 2523 เนี่ยมันอาจจะมีการปลูกฝีได้บ้างแต่บางคนเลยนั้นเกิดหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ปลูกฝีเหมือนกันถ้าเป็นอยู่ในบางที่แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นแผลที่เกิดจากวัคซีนวัณโรคแล้วแผลไหนมันเกิดจากฝีดาษนะครับบอกอีกครับแผลที่มันเป็นการปลูกฝีดาษเนี่ยนะครับลักษณะของมันจะกลมรีแล้วก็มีความใหญ่ประมาณสัก 1.5 เซนโดยประมาณนะโดยเฉลี่ยประมาณ 1.5 เซนนะครับและตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเนื้อโล่งๆแล้วเหมือนมีรังสีแผ่วไปรอบๆนอกนะครับนะในวงกลมๆนะครับขึ้นรูปนะกลมๆนะตรงกลางมันจะไม่มีอะไรนะครับแล้วมีแฉกออกมาอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนแฉกรังสีออกไปอันเนี้ยคือเป็นกรณีของไข้ทรพิษนะครับการปลูกฝีแต่ถ้าเป็นเรื่องของวัณโรควัคซีน BCG ไอ้รอยมันมักจะเล็กกว่านะครับส่วนใหญ่ประมาณสัก 0.5 เซนนะครับ0.5 เซนประมาณนั้น 1.5 เซนของฝีดาษนะแต่0.5 เซนเนี่ยของไอ้ตัววัณโรคนะครับตัววัณโรคเนี่ยมันจะไม่บุ๋มลงไปมันจะนูนขึ้นมานะครับของฝีดาษเนี่ยมันที่เราปลูกฝีเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปนะบุ๋มลงไปแล้วตรงกลางมันจะเรียบนิดนึงแล้วก็มีแฉกอยู่ในนั้นนะแต่ถ้ามันเป็นวัณโรคเนี่ยมันนูนขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนใหญ่จะนูนนะอันนี้คือวิธีในการแยก2 อย่างนี้ถ้าใครไปดูตัวเองก็ลองไปดูแล้วกันส่วนใหญ่จะเนี่ยอยู่ที่แขนข้างซ้ายนะบางคนก็ลองอยู่ข้างหลังนิดนึงบางคนก็อยู่ข้างๆก็ลองไปส่องดูแล้วกันว่าของคนไหนเป็นแบบไหนนะครับของผมเนี่ยก็คือแน่นอนว่าผมไม่ได้รับการปลูกฝีมาก่อนนะฮะนี้คำถามต่อมาแล้วถ้าเกิดคนที่ได้รับวัคซีนที่เราปลูกฝีมาแล้วเนี่ยมันจะป้องกันได้ไหมภูมิต้านทานเรามันจะหายไปหรือยังนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องย้อนมาดูนะครับว่าเรามีประสบการณ์อะไรบ้างข้อแรกเลยนะครับคือจากประสบการณ์ในคนที่จากตอนที่ระบาดครั้งแรกที่เป็นเกรด2นะครับมีรายงานเหมือนกันว่าคนที่เคยได้รับการปลูกฝีติดฝีดาษลิงได้นะครับแต่อาการน้อยนะครับอาการน้อยนะการป้องกันมันอยู่ที่ 85% นะครับ 85% อย่างไรก็ดีอันเนี้ยมันเป็นจากการรายงานของ CDC แล้วก็จากการรายงานของการระบาดรอบที่แล้วเพียงปัญหาตอนนี้คือมันมีการระบาดที่แตกต่างไปจากเดิมเพราะมันไม่ใช่เกรด2อีกต่อไปแล้วมันเป็นเกรด1ซึ่งรุนแรงมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่ 85% ก็ได้แล้วมันก็อาจจะรุนแรงขึ้นก็ได้แต่โดยถ้าให้ผมเดานะมันไม่น่าจะรุนแรงนะครับส่วนตอนนี้จะยังมีภูมิอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณ
พี่มานพนะครับที่แกมีการโพสต์เปเปอร์อันหนึ่งซึ่งอันนั้นเปเปอร์ผมต้องขอเล่าย้อนไปอันหนึ่งคือเปเปอร์ตัวนั้นผมเคยอ่านในสมัยที่ผมเป็นเฟลโลอยู่เพราะว่าผมก็ทำงานเกี่ยวข้องกับไอ้ตัววัคซีนนี่แหละนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของว่าคนเราเนี่ยตอบสนองต่อวัคซีนระยะยาวได้ยังไงนะครับดังนั้นเป็นเปเปอร์อันหนึ่งเป็นเปเปอร์แรกๆเลยที่ผมอ่านนะฮะก็ได้ย้อนวัยกลับไปตอนนั้นต้องย้อนไปตรงนี้นะฮะในงานวิจัยตัวนั้นเนี่ยมันมีการบอกว่าค่าครึ่งชีวิตของไอ้ตัววัคซีนไข้ทรพิษหรือฝีดาษเนี่ยมันอยู่ได้อย่างน้อย92ปีซึ่งถือว่านานมากนะครับ92ปีนะคือต้องบอกอย่างนี้แปลว่าคุณที่เคยฉีดมาก่อนเนี่ยหรือเคยปลูกฝีมาก่อนน่าจะมีแอนติบอดีหรือภูมิต้านทานอยู่ในร่างกายคุณในตอนนี้มันไม่น่าจะหายไปไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทเพราะว่ามันสามารถที่จะติดได้เนื่องจากเรามีประวัติมาแล้วไงครับ2 ปีก่อนที่มีการระบาดคนที่ปลูกฝีมันก็ติดได้อยู่ดีแล้วตอนนี้มันเป็นเคสที่รุนแรงกว่าเดิมก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้ไว้หน่อยนะครับคำถามต่อมาแล้วอย่างนี้เราต้องบูสต์ไหมต้องบูสต์ด้วยวัคซีนชนิดใหม่ไหมถ้าตามคำแนะนำของ CDC นะครับถึงแม้ว่าคุณจะเคยได้รับการปลูกฝีมาแล้วถ้าคุณมีความเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปเขาก็แนะนำว่าให้คุณฉีดใหม่เลยนะครับฉีดไอเจนอสตัวใหม่เนี่ยนะครับทั้งหมด2 เข็มเหมือนกับคนทั่วไปที่มีความเสี่ยงเลยถึงแม้ว่าคุณจะเคยปลูกฝีมาแล้วก็ตามนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำจากทาง CDC ในปัจจุบันนะครับตรงนี้เราก็เข้าใจแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้ตรงนี้อยากจะเล่าแถมให้นิดหนึ่งนะฮะพอเราเข้าใจวันนี้เราเล่ากันถึงว่ามันอันตรายยังไงอันใหม่นะครับวัคซีนใครต้องฉีดผลข้างเคียงเป็นยังไงแล้วคนไหนที่มันมีเคยปลูกฝีมาแล้วฝีที่มันปลูกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงต่างกับวัคซีนวัณโรคยังไงนะครับแล้วจำเป็นจะต้องไปฉีดไหมต่อมาคือแล้วถ้าเราต้องเดินทางไปตรงนั้นนะทำยังไงมันบางคนต้องเดินทางไปแถบแอฟริกาแถบตรงที่มันมีการระบาดเลยเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับขั้นแรกนะครับพวกนี้เนี่ยการใส่หน้ากากมันยังสามารถที่จะป้องกันได้อยู่นะครับเพราะว่ามันติดกันก็ถ้าเราต้องนั่งข้างใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเราอย่างน้อยใส่หน้ากากไว้อาจจะกันได้มากกว่าการที่คุณไม่ใส่หน้ากากนะครับอันนี้ที่1นะแล้วก็การล้างมือบ่อยๆนี้แน่นอนว่ามันสามารถช่วยได้ถ้าไปถึงก็แน่นอนว่าการสัมผัสคนใกล้ชิดถ้าท่านไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครที่นั่นเนี่ยอันนี้โอกาสเสี่ยงน้อยลงมากเลยแล้วก็หวังว่าท่านจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสัตว์ที่นั่นนะฮะเพราะว่าการไปยุ่งกับสัตว์ที่มันมีเชื้อพวกนี้อยู่เนี่ยโดยเฉพาะสัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาติอันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อดังนั้นถ้าเราไปเราใส่หน้ากากให้ดีล้างมือให้ดีไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครที่นั่นเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสัตว์ที่นั่นโอกาสที่ท่านจะติดเนี่ยมันยากมากเลยนะครับแต่ถ้าท่านถามว่าจะต้องฉีดวัคซีนไปก่อนไหมคือก็ต้องดูว่าท่านมีเวลาเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่ากว่าวัคซีนจะทำงานได้คือฉีดวันนี้แล้วต้องรออีก6 สัปดาห์กว่ามันจะได้ผลนะครับถ้าท่านไปก่อนนั้นคือมันอาจจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ตามมานะฮะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทราบไว้แต่ถ้าท่านเลี่ยงได้ก็อย่าไปดีกว่าครับนะถ้าเลี่ยงได้ถ้า cancel ได้ก็ cancel ไปดีกว่านะครับอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงทั้งที่ไม่จำเป็นเลยดีกว่าต่อให้มันมีความเสี่ยงแบบ 1% หรือ 0. สักอย่างเปอร์เซ็นต์ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มที่เราจะไปเสี่ยงนะครับคนที่เป็นแล้วจะมีอาการรุนแรงคือใครบ้างนะฮะแน่นอนในเด็กเนี่ยรุนแรงภูมิต้านทานยังไม่แข็งแรงคนท้องภูมิต้านทานจะอ่อนแอลงคนอายุเยอะนะครับคนที่เป็นโรค HIV โดยเฉพาะค่า CD4 ต่ำกว่า200คนที่กินยากดภูมิต่างๆนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเพราะว่าท่านมีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองออโตอิมมูนดิซีสต่างๆหรือคนที่เป็นผู้ปลูกถ่ายอวัยวะนะครับที่ต้องกินยากดภูมิพวกนี้ก็จะมีปัญหามากกว่าคนทั่วไปนะครับตรงนี้เป็นสรุปทั้งหมดแล้วแต่สุดท้ายผมจะแถมให้คนที่อยากจะฟังต่อคือเคยมีถ้าเราไปดูตารางของงานวิจัยเมื่อตะกี้ที่บอกว่าเฮ้ยตัวเนี่ยถ้าเราไปดูนะเรื่องของฝีดาษเนี่ยค่าครึ่งชีวิตของภูมิเนี่ยมันอยู่ที่92 ปีแต่ถ้าเราไปดูแล้วทำไมบางอันเนี่ยมันสั้นจังเช่นบาดทะยักทำไมอยู่ที่11 ปีบางอย่างเนี่ยทำไมมันเป็น100 ปีเลยมันแตกต่างกันยังไงนะครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับคือวัคซีนเนี่ยมันมี2 อย่างถ้าเราสังเกตอันที่อายุมันไม่ค่อยยาวเนี่ยมักจะเป็น
วัคซีนของแบคทีเรียแต่อันที่มันอายุยาวกว่านั้นมักจะเป็นวัคซีนของไวรัสตรงนี้จะเริ่มสนุกแล้วนะครับปัจจุบันเราเชื่อว่าเหตุผลที่เรามีภูมิต้านทานที่ออกมาเนี่ยเป็นแอนติบอดีออกมาตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้เกิดจากความจำของเซลล์เท่าไหร่ละบางคนสมัยเรียนอาจจะรู้จักกับmemory B cell นะครับตรงนี้คืออาจจะตรงนี้ผมเล่าเกินแล้วนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะฟังถึงตรงนี้ก็จบตรงนี้ก็ได้นะครับแต่นี่เล่าเล่นๆเพื่อความสนุกสำหรับคนที่อยากรู้นะครับสมัยก่อนเราจะคิดถึง memory B cell ในการที่จะแปลงร่างไปเป็น plasma cell แล้วก็ปล่อยแอนติบอดีออกมาใช่ไหมฮะแต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่แล้วครับเหตุผลจริงๆที่เรามีแอนติบอดีอยู่ยาวนานในร่างกายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า long lived plasma cell ซึ่งอยู่ในไขกระดูกนะครับอยู่ในไขกระดูกแล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยเช่นเราฉีดวัคซีน MMR นะครับหัดเยอรมันคางทูมอะไรพวกนี้นะมันจะอยู่กับเราไปแบบตลอดชีวิตเลยเพราะว่าไอเซลล์ตัวนี้นี่แหละมันไม่ยอมตายมันอยู่ในไขกระดูกเราแล้วก็ปล่อยเอาแอนติบอดีออกมาให้เราตลอดชีวิตนะฮะแล้วถ้าเรามีวัคซีนอะไรที่สามารถไปกระตุ้นตัวนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้แอนติบอดีของเราอยู่ยาวขึ้นนะครับลักษณะของสิ่งที่ไปกระตุ้นที่ทำให้เกิดตัวนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยคือข้อแรกมันต้องเป็นพวกโปรตีนหรือเปปไทด์หรือกรดอะมิโนนะครับพวกนี้นะแล้วบังเอิญไวรัสมันจะเป็นพวกนั้นซะส่วนใหญ่แต่แบคทีเรียนั้นมันไม่ค่อยใช่นะครับอันที่2คือมันต้องใช้เซลล์ที่มาช่วยเราเรียกว่า T helper cell นะครับวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถกระตุ้น T เซลล์ได้เนี่ยมันจะทำให้เกิด long lived plasma cell ได้ง่ายขึ้นแล้ววัคซีนของแบคทีเรียเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ทำให้เกิดแบบนี้ครับแต่วัคซีนของไวรัสเนี่ยที่มันเป็นโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้เกิดแบบนี้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าการที่คุณจะเอา T เซลล์มาร่วมด้วยเนี่ยจะต้องเป็นตัวแอนติเจนที่มันเป็นโปรตีนซะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ต้องเป็นโปรตีนจะเป็นไขมันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตอะไรไม่ได้นะครับมันต้องเป็นโปรตีนเท่านั้นถึงจะได้ผลแล้วมันจะต้องมีการจับกันระหว่าง2เซลล์อย่างถ้าใครรู้จักCD40 ligand พวกนี้นะ IL-21 พวกนี้จะมีความสำคัญมากนะครับในการเกิด long lived plasma cell แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นจะมีเรื่องของอินเตอร์เฟอรอนแกมมานะครับมาเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิด long lived plasma cell generation ได้มากกว่าปกตินะครับแล้วที่สำคัญคือมันยังมีกลไกอื่นอีกนะครับเช่นการทำให้เกิดอันนึงที่เราเรียกว่า germinal center นะในต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยจะมี germinal center คือเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการของไอเซลล์พวกนี้นั่นแหละการที่เราสามารถกระตุ้นศูนย์บัญชาการได้เนี่ยมันจะทำให้เรามีการเกิด long lived plasma cell ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วไอตัวไวรัสพวกนี้ที่เราเป็นวัคซีนฉีดเข้าไปเนี่ยมักจะทำให้เกิดการกระตุ้นศูนย์บัญชาการตรงนี้ได้ดีกว่านะครับตรงนี้ได้ดีกว่านะเหตุผลที่ของวัคซีนไวรัสเนี่ยมันกระตุ้นได้ดีกว่ามีอยู่บางอย่างข้อแรกแอนติเจนของไวรัสมักจะเป็นโปรตีนนะครับมักจะเป็นโปรตีนแล้วมันมีไม่กี่ตัวมีง่ายๆนะครับไวรัสมันไม่ปล่อยพิษไม่ปล่อยอะไรไม่ประหลาดนะครับมันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายตรงไปตรงมานะครับอันเนี้ยแล้วก็เวลาเราทำวัคซีนหลายครั้งนะฮะเรามีอันที่เราเรียกว่า live attenuated วัคซีนของไวรัสคือไวรัสที่มันถูกทำให้อ่อนแอลงนะครับแล้วเราก็ใช้นะพวกนี้เนี่ยการที่มันทำให้อ่อนแอลงมันจะเหมือนมีการติดเชื้อคล้ายๆติดเชื้อธรรมชาติแล้วมีการกระตุ้นภูมิต้านทานแบบธรรมชาติทำให้มีการเกิด long lived plasma cell ได้ง่ายกว่าแบบอื่นนะครับอันนี้หนึ่งนะแล้วทีนี้คือไอ้ตัวไวรัสเนี่ยนอกเหนือจากมันจะมีไวรัสบางอย่างที่เราไม่ได้เอาตัวไวรัสมาเช่นวัคซีนโควิดอย่างเงี้ยเราเอาโปรตีนมามันมีการสร้างโปรตีนออกมาเยอะๆนะครับการสร้างโปรตีนเยอะๆเนี่ยไอ้แบบนี้แหละมันก็เป็นการกระตุ้นทำให้เกิดlong lived plasma cell ได้ง่ายขึ้นคำถามก็คือแล้วแบคทีเรียคุณไม่ทำแบบนั้นเหรอแบคทีเรียเนี่ยมันมี live attenuated vaccine เหมือนกันแต่น้อยมากเช่น BCG ที่คุณฉีดวัณโรคนี่แหละแล้วก็อันนึงคือเป็นoral typhoid vaccine 2อันนี้เป็นเชื้อที่มันยังไม่ตายนะครับเป็นแบคทีเรียแต่แบคทีเรียอื่นๆเนี่ยเราไม่สามารถเอามาทำเป็นชนิดที่เชื้อมันยังไม่ตายได้เช่นบาดทะยักเนี่ยไม่ได้เหตุผลที่มันทำไม่ได้เพราะว่าแบคทีเรียมีความซับซ้อนกว่าไวรัสเยอะมากในแง่ของการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันแล้วก็ส่วนต่างๆของแบคทีเรียมันมีความซับซ้อนมันมีกลไกมากมายหลายอย่างว่าไวรัสนี่มันมีไม่กี่อย่างอยู่ในตัวมันแต่แบคทีเรียมันตัวใหญ่แล้วก็มีหลายๆอย่างอยู่ในตัวมันถ้าเราไป
ทำให้มันอ่อนแอลงเนี่ยบางทีมันพลิกโผมันกลับมากลายไปเป็นตัวสร้างปัญหาในร่างกายเราได้เหมือนกันนะครับเกิดได้นะในแบคทีเรียแล้วก็บางอย่างเนี่ยถ้าเราไปทำให้มันอ่อนแอแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกระตุ้นภูมิต้านทานเราได้เลยครับไม่สามารถทำได้เลยอย่างเช่นปกติเนี่ยมันอาจจะต้องสร้างพิษอย่างเงี้ยเราต้องการให้ร่างกายเราตอบสนองต่อพิษนะครับแต่ถ้าเราไปทำให้แบคทีเรียมันอ่อนแอลงมันไม่สร้างพิษครับงั้นก็แปลว่าคุณไม่สามารถทำแบคทีเรียบางตัวเป็น live attenuated vaccine ได้ก็แปลว่ามันไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยกระตุ้น long lived plasma cell ได้ดียกตัวอย่างเช่นวัคซีนบาดทะยักนี่แหละครับนะกับวัคซีนคอตีบพวกนี้เนี่ยมันมีพิษนะครับเราต้องไปจัดการพิษแล้วพิษของมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องไม่วุ่นไปจัดการมีเปลี่ยนโครงสร้างมันทำให้มีการตอบสนองทางวัคซีนได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ผมเล่าเล่นๆนะเหตุผลที่ผมเล่าลงลึกนิดนึงได้เพราะว่าตอนช่วงที่ผมเรียนเฟลโลเนี่ยผมบังเอิญได้อยู่แลบนะครับของคนหนึ่งนะครับชื่อฟรานซิสอันลังลีเขาเป็นคนแรกเลยนะน่าจะในโลกเนี่ยที่สามารถเลี้ยงพลาสมาเซลล์ได้แบบเป็นอมตะเลยคนทั่วไปที่เรียนเรื่องของพลาสมาเซลล์จะรู้ว่าเลี้ยงแค่2วันก็ตายแล้วแต่คนนี้เขาเก่งขนาดเลี้ยงได้ตลอดชีวิตไม่ยอมตายนะครับน้ำยาหมดถึงจะตายเท่านั้นเองนะฮะอยู่ไปผมเคยเลี้ยงมา120 วันยังไม่ตายเลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือเป็นคนแรกที่พิสูจน์กลไกว่าไอ้วัคซีนที่เราฉีดตอนเด็กเนี่ยมันยังมีภูมิต้านทานอยู่ตลอดชีวิตเพราะว่า long lived plasma cell เป็นคนแรกที่พิสูจน์ตัวนี้ได้เลยคนอื่นไม่เคยพิสูจน์ตัวนี้ได้คือแค่มีความสงสัยเฉยๆว่ามันน่าจะใช่หรือทำในหนูสงสัยเฉยๆว่าน่าจะใช่แต่คนเนี้ยเขาพิสูจน์ชัดเจนว่ามันเป็นจากตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอ่านงานวิจัยตัวนี้ว่าเขาพิสูจน์ได้ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองไปดูกันเอาเองละกันนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้แบบลึกๆไปเลยแล้วรู้ว่าผมรู้แค่ไหนนะคุณลองไปอ่านไอ้เปเปอร์นี้ละกันผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณดูนะครับโอเควันนี้เราก็เล่ามาซะยาวนะครับยังไงก็หวังว่าทุกคนก็รักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองดีๆแล้วกันนะครับเรื่องของฟีดาดลิงผมไม่คิดว่ามันจะระบาดใหญ่จนน่ากลัวอะไรนะแต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนคนไหนที่มีโอกาสสัมผัสโรคเนี่ยก็น่าจะต้องไปฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความใกล้ชิดกับคนที่มีเพศสัมพันธ์แบบหลายคู่คนที่เป็นชายรักชายพวกนี้จะต้องมีสิ่งที่เราต้องทำนะครับแล้วทิ้งท้ายถ้าเกิดเรารู้ว่าคู่นอนของเราเป็นเนี่ยอันนี้ต้องแยกนะครับต้องแยกอยู่กันคนละห้องอะไรอย่างนี้เลยนะครับใส่หน้ากากไว้ในห้องแล้วก็ของใช้ทุกอย่างต้องแยกกันให้หมดนะครับทำความสะอาดเนี่ยพวกนี้เอาไปซักเลยนะเชื้อมันจะตายนะครับแต่ว่าห้ามใช้ของร่วมกันเด็ดขาดเพราะว่ามันติดกันทางฝีพวกนี้ได้นะครับการใส่ถุงยางไม่สามารถป้องกันได้นะฮะเพราะว่าฝีมันอยู่ที่อื่นก็ได้ไม่ต้องเป็นที่องคชาตคุณจะอยู่ตามตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็เล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ